หาเพื่อนบ้านปัญหาโลกแตกจุดกลางทะเลาะวิวาทกับคนทั้งซอยจอดรถขวางทางติดเซ็นเซอร์หน้าบ้านใครเดินผ่านร้องดังลั่นซอยบ้านเราเองเนี่ยถนนเลนเดียวจอดรถตามภาพเลยค่ะพร้อมเสียงสัญญาณไซเรนเวลาเราเข้าออกบ้านคือจะดังสนั่นอยู่ตลอดเวลานะคะพบกับเคลียร์ชัดๆถ่ายทอดสดเวลา 13 นาฬิกาทางช่อง Workpoint หมายเลข 23